ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาปากโพธิ์ดังนั้นอยากให้พวกเราเนี่ยเข้าไปเสพคบคำของพระองค์เราจะได้ปัญญาเกิดมาทำไมเนี่ยมนุษย์เกิดมาทำไมอะไรเป็นเหตุเกิดของคนและอะไรจะเป็นเหตุเกิดต่อไปและจะหยุดการเกิดได้ยังไงพระพุทธเจ้าสอนหมดเลยอย่าปล่อยให้ชีวิตมันล่วงเลยไปพระศาสดาตรัสว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เธอทำอะไรอยู่ทุกวันเนี่ยปล่อยให้วันคืนล่วงไปเราคิดว่านานนะ100 ปี100 ปีเราเนี่ยแค่วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์เทวดาใช้เวลาแค่วันกับคืนชีวิตเราหมดไปละ100 ปีแป๊บเดียวนะ100 ปีของเราแป๊บเดียววันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเท่ากับ50 ปีมนุษย์ชั้นยิ่งสูงขึ้นยิ่งนานขึ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งยิ่งนานขึ้นเรื่อยๆดังนั้นอย่าประมาทในชีวิตพระผู้มีพระภาคไม่ให้ประมาทต่อความตายเราก็จะได้ขวนขวายในการทำความดีในการทำกุศลทีนี้โยมอยากทำกุศลแล้วโยมบอกว่าโอ้โหตายแล้วมันมีโอกาสไปนรกเนี่ยมากถึง 99.99% เนี่ยแล้วทำยังไงผมจะรอดผมจะแก้กรรมได้ไหมทำกรรมให้สิ้นไปได้ไหมได้เดี๋ยวบอกวิธีให้ง่ายๆไม่ต้องไปนอนในโลงบางสกุลเป็นตายเอาผ้าขาวมาคลุมแล้วสวดแล้วก็รอดละหรือจ่ายเงินไปซื้อหัวหมูใบสีมีธูปเทียนไปบนบานสารกล่าวสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาราหูอะไรนี่เราทำกันอุตลุดไปหมดเลยแต่แก้กรรมได้ไหมพระพุทธเจ้าบอกไม่ได้เธอกำลังเข้าใจผิดกำลังเข้าใจเรื่องกรรมผิดพระองค์บอกว่ากรรมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหกรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชอวิชชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามภพก็เกิดขึ้นกรรมคือผืนนาคืออะไรบ้างผืนนาคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี้คือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณของเราจิตเราไปคิดเรื่องใดเนี่ยพระองค์บอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยหรือมีจัดจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดเรานั่งอยู่ในสวนเนี่ยเดี๋ยวก็คิดไปเรื่องโน้นคิดไปเรื่องนี้นี่วิญญาณออกจากร่างเราไปตลอดนะเกิดดับตลอดสร้างภพใหม่ตลอดเราไม่เคยรู้สัจจะความจริงตรงนี้ก็เลยปล่อยจิตคิดไปเพลินกับความคิดไปเรื่อยๆอนุสัยคือการผูกจิตติดกับอารมณ์ก็เกิดต่อเนื่องพระองค์เรียกอนุสัยตรงนี้เรียกว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิอุปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิอนุสัยคือเครื่องผูกในการสร้างภพและสร้างการเกิดการเกิดใหม่ของเราก็จะมีต่อเนื่องเรื่อยๆจบไม่ได้ความเป็นเราเนี่ยมีที่อะไรความเป็นเราเนี่ยเรานั่งอยู่เนี่ยมีกายไหมทุกคนมีกายแล้วทุกคนคิดว่าตัวเองมีจิตไหมมีอย่างน้อย2 อย่างนะกายยมนั่งเนี่ยจิตอยู่กับกายตลอดไหมไม่ตลอดเรารู้ว่ามันมีสิ่งหนึ่งเป็นนามธรรมที่วิ่งไปวิ่งมาโผล่ไปตรงนู้นไปตรงนี้เดี๋ยวคิดอดีตเมื่อ10 20 30 ปีอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลยเคยฝึกไอ้ตัวนี้ไหมเคยจับมันมาอยู่นิ่งๆไหมดังนั้นความเป็นเรามันไม่ได้มีร่างกายอย่างเดียวนะมันมีจิตด้วยแล้วโยมคิดว่าร่างกายพังเนี่ยจิตมันจะพังไปด้วยเราจะปล่อยวางความยึดมั่นในจิตไปด้วยอัตโนมัติเหรอฝันไปเถอะนะปรุงแต่งเองไม่มีเหตุผลเลยอยู่ๆจิตมันเราจะปล่อยวางจิตปล่อยวางนามธรรมได้อัตโนมัติโดยไม่สร้างเหตุอะไรเลยง่ายไปมั้งอย่างนั้นทุกคนก็ไม่ต้องทำอะไร
งอมืองอเท้าจบนิพพานเหมือนกันศูนย์เหมือนกันไม่ต้องเกิดใหม่ดีนะสร้างเหตุต่างกันแล้วจบที่สุญญตาเหมือนกันการเกิดครั้งนี้เป็นครั้งเดียวแล้วไม่มีการเกิดต่อถ้าไม่มีการเกิดต่อไอ้พวกหมูหมากาไก่เด็กทารกเรามันมาจากไหนเนี่ยมันเอาเหตุปัจจัยอะไรมาเกิดเคยคิดบ้างไหมพระศาสดาจึงบอกว่าถ้าเธอเห็นสมุทัยการเกิดเรื่อยๆทิฏฐิความเห็นว่าขาดศูนย์จะหมดไปเราต้องเฝ้าเห็นการเกิดว่าสรรพสิ่งในโลกนี้มันเกิดเต็มไปหมดเลยหมูหมากาไก่มันเกิดมันเอามาจากไหนอ่ะมันมีจิตไหมสัตว์มีมนุษย์ก็มีไหมสัตว์ไหนมนุษย์ไหนเกิดมาแล้วทื่อๆมีแต่ร่างกายไม่มีมันมาจิตด้วยเอาแล้วจิตมันมาจากไหนอยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาใช่ไหมเอาคิดดีๆใช่ไหมนี่คือการเข้าไปเห็นสมุทัยคือการเกิดของโลกเต็มไปหมดเลยสัตว์มนุษย์สารพัดเปรตวิสัยเทวดามีการสร้างการเกิดตลอดเกิดมนุษย์ทั้งโลกกี่พันล้านคนมีครอบครัวกี่คนแต่งงานกี่คนมีลูกกี่คนเกิดวันละกี่ร้อยมหาศาลเลยใช่ไหมมันเอาที่ไหนมาผลิตเนี่ยเห็นไหมพระองค์เรียกสิ่งนี้ผู้ยึดติดเนี่ยกำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเกิดมาแล้วถาวรไหมไม่ถาวรตายอีกพระองค์บอกว่าใครเห็นความดับคือความตายเรื่อยๆทิฏฐิว่าตัวตนจะหมดไปดังนั้นการเห็นสมุทัยคือเกิดนิโรธคือดับมีประโยชน์อย่างนี้จะทำให้สุดโต่งของความเห็นสองอย่างนี้หมดไปคืออัตถิตาและนัตถิตาความเห็นว่าตัวตนมีจริงเที่ยงแท้ถาวรจะหมดไปความเห็นว่าขาดศูนย์จะหมดไปแต่เพราะเราไม่เข้าไปสังเกตสิ่งนี้ซึ่งมีปรากฏอยู่ในโลกให้บ่อยๆให้ดีๆไม่โยนิโสมนสิการให้แยบคายทิฏฐิสองอย่างนี้จึงยังคงอยู่เข้าใจไหมพระองค์บอกพระองค์ไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนี้พระองค์จึงแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนี้จึงแสดงธรรมดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปไล่ลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งและไล่ลำดับเหตุของการดับไปแห่งสรรพสิ่งที่เรานั่งท่องอยู่ทุกวันนี้แหละที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์ตรัสรู้หลักการของธรรมชาติว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้จะดับไป4 บรรทัดแค่นี้เองทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ตกอยู่ภายใต้กฎ4 บรรทัดนี้เองสิ่งนี้คืออะไรเรานั่งอยู่ในที่นี้มีอายตนะกันทุกคนไหมมีอายตนะคืออะไรมีลูกตาไหมมีหูไหมมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจครบใช่ไหมเรามี6 อายตนะในตัวเราและ6 อายตนะนี้ย่อมกระทบกับรูปใช่ไหมตาย่อมกระทบรูปหูกระทบเสียงใช่ไหมจมูกดมกลิ่นใช่ไหมลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจกระทบธรรมารมณ์เรียกว่าอายตนะภายนอกใน6นอก6เนี่ยพระองค์เรียกด้วยชื่อเดียวว่าสลายตนะเมื่อมีสลายตนะคือใน6นอก6เนี่ยย่อมมีอะไรย่อมมีการกระทบคือผัสสะหรือสัมผัสเสียงอาตมาพูดไปจึงกระทบหูโยมใช่ไหมแล้ววิญญาณไปประดิษฐานที่หูเราการรับรู้จึงมีขึ้นได้พระองค์กำลังอธิบายองค์ประกอบของการรับรู้ของความเป็นตัวเราให้เข้าใจว่าตัวเธอมีอะไรถ้าโยมไม่สร้างเหตุของความเข้าใจตรงนี้ความเชื่อและไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีจะไม่มีทางเข้าใจเหมือนกับโยมจะแก้สมการให้ได้แต่โยมยังไม่เรียนบวกลบคูณหารไม่มีทางแก้ได้หรอกต้องสร้างเหตุก่อนเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีใช่ไหมดังนั้นถ้าโยมทำความเข้าใจอยากรู้ว่าโลกนี้โลกหน้ามีไหมแล้วไม่สร้างเหตุทำความเข้าใจตรงเนี้ย
โยมไม่มีทางจนตายก็ไม่มีทางรู้ว่าโลกนี้โลกหน้ามีหรือเปล่าอันเป็นความรู้ที่ประกอบด้วยเหตุผลแต่ถ้าโยมเข้าใจตรงนี้โยมจะรู้ว่าโลกนี้โลกหน้ามีโดยไม่ต้องมีญาณอย่างรู้เลยมันสามารถที่จะอธิบายได้ด้วยตรรกะในแบบที่มนุษย์รู้ตามได้ศาสดาบอกเลยว่าธรรมะนี้ไม่เกินวิสัยของมนุษย์รู้ตามได้ไม่เกี่ยงกับเด็กไม่เกี่ยงกับแก่เกี่ยงกันที่อินทรีย์คือศรัทธาไหมโยมมีศรัทธาพระพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าโยมไม่ศรัทธาไม่พอโยมก็จะไม่เอาหูมาฟังโยมจะหันไปฟังอย่างอื่นใช่ไหมเวลาโยมไม่มีกำลังที่จะฟังธรรมเนี่ยนั่นคือกำลังของความเป็นอริยะไม่มีแต่ถ้าใครไปพูดเรื่องโลกรูปเสียงกลิ่นรสเรื่องบันเทิงโยมจะหูผึ่งเลยมีกำลังที่จะฟังตาสว่างเวลาเราเที่ยวเราตาสว่างยันเช้าแต่เวลาฟังธรรมหลับเรียนหนังสือหลับตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยพอครูเข้ามาสอนหลับดีกว่าเราไม่มีกำลังนี่คือความอ่อนแอของอินทรีย์คือศรัทธาใช่ไหมเมื่อศรัทธาไม่มีวิริยะความเพียรที่โยมจะไปฟังธรรมไม่มีตามมาแน่นอนจะไปฟังทำไมมีประโยชน์อะไรฟังเพลงดีกว่าฟังคอนเสิร์ตดีกว่าดูหนังดีกว่าได้ความสนุกได้สุขเวทนาใช่ไหมพระองค์เรียกผู้นี้ว่าผู้มีอัจฉาใสน้อมไปในเหยื่อของโลกเขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันเป็นกรรมคุณห้าของโลกพูดกรรมคุณห้าพวกนี้มีกำลังฟังดีหูพึงคอตั้งเลยเป็นยังไงแต่พอฟังธรรมพวกนี้อ่อนเปรี้ยเพลียแรง หมดแรงนะเป็นอย่างนี้นี่คือศรัทธานี่คือวิริยะนี่คือสติศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญานี่คืออินทรีย์ห้าของใครอ่อนบรรลุธรรมช้าของใครแก่บรรลุธรรมเร็วดังนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าเด็กหรือแก่เกี่ยวที่อินทรีย์ถ้าอินทรีย์โยมเข้มแข็งเป็นเด็กก็อยากฟังธรรมเช่นเกิดโยมเป็นโสดาบันที่เกิดมาชาติที่สี่ที่ห้าความเป็นโสดาบันเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมไม่ได้ดังนั้นโยมเกิดมาในโยมเป็นโสดาบันติดตัวมาเลยเราจะไปเห็นว่าโอ้ยเด็กไม่รู้เรื่องอะไรโสดาบันนี่เลยใช่ไหมเพราะเจอโสดาบันสักตะคาตุปรมังเนี่ยเทเวจามนุษย์เสจะเกิดเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกิน7 คราวเกิดเป็นมนุษย์เป็นเด็กๆแล้วก็เกิดชาติที่5ที่6อย่างเงี้ยใช่ไหมตั้งโสดาบันติดตัวมาแล้วนะคุณธรรมเขานะดังนั้นไม่เกี่ยวกับเด็กหรือแก่นะรูปธาตุนี่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่สัตตานังผู้เดินมรรคเนี่ยผู้หลงเนี่ยเป็นคนเดินมรรคมันเดินมรรคตลอดเวลาเพราะสุดท้ายของโสดาบันต้องปรินิพพานไม่มีภพที่8สุดจบแค่ภพที่7สุดท้ายใช่ไหมนี่แหละให้เรารู้ว่าเด็กแก่ไม่เกี่ยวที่อินทรีย์ห้าและโยมต้องสร้างศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าดังนั้นชาวพุทธทุกคนควรจะตระหนักในความเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าหรือเป็นสาวโกเราบอกพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเราเป็นสาวกผู้ฟังแต่เราเอาหูไปฟังคนอื่นอันนี้ต้องระวังเพราะว่าเราความเป็นปุถุชนจะฟังมันหมดเลยฟังนักคิดนักพูดด็อกเตอร์คนนั้นคนนี้พูดวาทะของรูสเวลล์ลินคอล์นอะไรโอ้โหประธานาธิบดีคนมีชื่อเสียงระดับโลกเราฟังหมดเลยแต่ของพระเจ้าเดี๋ยวก่อนเราจะเดี๋ยวก่อนตลอดเลยก็เลยทำให้ไม่เป็นอริยะสักทีถามว่าโยมเรียนจบด็อกเตอร์มา10ด็อกเตอร์เลยให้10ปริญญาเลยแก่เจ็บตายแก้ได้ไหมไม่ได้แต่วันนี้ถ้าโยมโยนิโสมนสิการซึ่งปฏิจจสุบาทให้ดีเพียงอย่างเดียว 1-2 ชั่วโมงนี้โยมแก้ปัญหาความตายได้ไม่ต้องตายต่อไปทำยังไงพระองค์บอกมาเจริญอานาปานสติง่ายๆรู้ลมหายใจเข้าออก
ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย จิตที่มันเคยคิดโน่นคิดนี่เอามารู้ลมซะจับมันฝึกจับจิตมันมาฝึกพระองค์เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์6 ชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวอันนี้มี2 อุปมานะอุปมาแรกถ้าเราไม่ฝึกมันจะฟุ้งโดยเปรียบเหมือนจับสัตว์6 ชนิดเหมือนกันเอาเชือกผูกแล้วมาทำเป็นปมในท่ามกลางจับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขจิ้งจอกจับลิงโยมลองนึกตามแล้วจับไอสัตว์6 ตัวเนี่ยมาผูกด้วยเชือกกับตัวมันนะแล้วเอาทั้งหมดเนี่ยมาผูกเป็นปมในท่ามกลางเป็นยังไงสนุกละทีเนี้ยจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศงูจะเข้าจอมปลวกสุนัขจะไปเข้าบ้านเข้าป่าช้าเข้ามันก็เย่อกันใช่ไหมสัตว์ตัวใดมีแรงมากกว่าก็จะดึงให้สัตว์อีก5 ตัวลากไปเป็นพวนเลยใช่ไหมนึกภาพแล้วก็สนุกตามพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะท่านก็อุปมาให้ฟังตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจเธอก็จะรู้สึกอึดอัดขยักขยงหูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังเธอก็จะรู้สึกอึดอัดขยักขยงใช่ไหมจมูกจะฉุดเอาภิกขุไปหากลิ่นที่น่าสูดดมกลิ่นที่ไม่น่าสูดดมเธอก็รู้สึกอึดอัดขยักขยงเราจะอยากเสพอารมณ์ที่น่าพอใจอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจไม่เอาอย่ามาเอาฉันต้องมีคนสรรเสริญอย่างเดียวคนนินทาฉันไม่ได้โยมเลือกได้ไหมในชีวิตว่าไม่มีใครนินทาฉันเลยใครในโลกนี้ไม่ถูกนินทามีไหมไม่มีพระพุทธเจ้าสร้างบารมีมาขนาดไหนยังโดนนินทาเลยคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกถ้าโยมไม่เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงโยมจะมีแต่ความทุกข์จากการถูกนินทาทุกข์จากโลกธรรมทุกข์จากการเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาทุกข์จากการประสบกับความทุกข์ในใจนี่เรียกว่าใช้ชีวิตไม่เป็นไม่ฉลาดในธรรมะของสัพบุรุษไม่ฉลาดในธรรมะของอริยะเพราะไม่เคยได้เสพคบอริยะใช่ไหมนี่แหละนั่นคือเราใช้ชีวิตไม่เป็นแต่ถ้าโยมจะใช้ชีวิตเป็นพระองค์ปรับอุปมาใหม่เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์6 ชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวแล้วผูกเข้ากับอะไรเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงจับงูจับนกจับจระเข้สุนัขจิ้งจอกจับลิงผูกตัวมันเสร็จแล้วเอามาผูกกับเสาเขื่อนเสาหลักที่มั่นคงผูกกับต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็จะดึงจะเย่อกันเลยใช่ไหมพอปล่อยปุ๊บไอ้สัตว์6 ชนิดงูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่าพอเย่อไปเย่อมาผลที่สุดโยมปล่อยให้มันเย่อทั้งวันหมดแรงไหมหมดแรงแล้วโยมจะเห็นสภาพไอ้สัตว์6 ตัวนี้เป็นยังไงมันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักหมดสภาพจริงไหมนั่นแหละเหมือนเขาทรมานช้างป่าเขาก็จะมาผูกกับเสาหลักไปปึ้งได้ช้างป่ามาเอาดิ้นสะบัดไปผลที่สุดหมอบหมดแรงใช่ไหมจิตเราเหมือนกันนี้คือวิธีการฝึกและอะไรคือเสาเขื่อนเสาหลักของเธอต้องไปวิ่งไปหาต้นจามจุลีเสาหลักที่ไหนไหมไม่ต้องกายเธอนี่แหละกายยคตาสติกายนี่แหละเป็นเสาเขื่อนเสาหลักพระองค์บอกกายยคตาสติคือเสาเขื่อนเสาหลักที่ให้จิตมาตั้งอยู่เอาจิตมาผูกกับกายไว้ผูกให้มากให้บ่อยพระองค์บอกว่าให้เธอเจริญให้มากกระทำให้มากกระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไปคือเอากายเนี่ยเป็นยานพาหนะดุจเครื่องนำพาเราไปสู่นิพพานเนี่ยกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้อาศัยกายเราเนี่ยให้มันอาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆเอาจิตมาตั้งไว้ที่กายเนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้เน้นย้ำกี่ครั้งเอาจิตอยู่กับกายนะเอากายนะเห็นไหมอ่านพระสูตรแล้วต้องคิดตามด้วยใคร่ควรตามด้วยจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเน้นย้ำเอาจิตอยู่กับกายเอาจิตอยู่กับกายอีกพระสูตรหนึ่งถ้าจิตเธอหลุดออกจากกายเนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาด
พระองค์อุปมาว่าเมืองหนึ่งมีหญิงงามในชนบทกำลังขับร้องฟ้อนรำบุรุษทั้งหลายอยากดูไหมอยากดูก็จะพากันเดินเข้ามาเดินทางมาเพื่อดูหญิงงามเนี่ยขับร้องฟ้อนรำพระองค์บอกมีบุรุษคนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินทางมาดูกับเขาด้วยแต่ให้บุรุษคนเนี้ยถือหม้อน้ำมันใบหนึ่งที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อโยมลองเอาหม้อมาใบหนึ่งแล้วใส่น้ำมันให้เต็มเปี่ยมเลยนะไม่มีฝาปิดเต็มปากหม้อเลยมันพร้อมหกไหมมันพร้อมหกแล้วให้โยมเดินถือไปเนี่ยประคองไปอีกเมืองหนึ่งเนี่ยแล้วมีบุรุษอีกคนหนึ่งเดินตามโยมไปข้างหลังแล้วถือดาบอันคมกฤษเนี่ยนะแล้วบอกว่าถ้าโยมทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยดจะเอามิดดาบฟันคอให้ขาดพระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้เสร็จพระพุทธเจ้าก็ถามภิกขุสาวกว่าบุรุษคนนี้เมื่อเดินประคองหม้อน้ำมันมาเนี่ยจนถึงหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำบุรุษคนนี้จะสนใจหญิงงามหรือสนใจหม้อน้ำมันสาวกบอกสนใจหม้อน้ำมันเพราะถ้าพลาดหยดเดียวตายนะพระองค์ก็เลยบอกว่าหม้อน้ำมันเนี่ยเปรียบเหมือนกายคตาสติถ้าจิตเธอหลุดออกจากกายไปนั่นคือเธอโดนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอขาดตายแล้วจิตไม่อยู่ตรงไหนตรงนั้นคือดับจิตไปตรงไหนตรงนั้นคือเกิดโยมจะเห็นว่าคนที่ฟุ้งซ่านมากมันจะแก่เร็วเพราะกายไม่ได้รับการรักษาดังนั้นอย่าฟุ้งซ่านถ้ายิ่งฟุ้งยิ่งทำให้กายเนี่ยชำรุดเร็วเพราะกายไม่ได้รับการรักษาเข้าใจไหมนี่เป็นวิธีการรักษากายเป็นการประคองกายไว้ดังนั้นถ้าเราเอาจิตตั้งอยู่กับกายกายจะได้รับการรักษาเหมือนเรือนที่หลังคาไม่รั่วถ้าเรือนหลังคารั่วเนี่ยเวลาฝนตกมาน้ำฝนจะตกลงตัวเรือนจะเปียกแฉะมันก็จะเปื่อยได้ง่ายผุพังได้ง่ายร่างกายเราเหมือนกันถ้าจิตไม่มาตั้งอาศัยในกายกายจะพังและถ้ากายเราไม่มีจิตเลยตั้งอยู่ตายไหมตายถ้ากายไม่มีจิตตั้งอยู่ตายแน่นอนโดยพระองค์เนี่ยบอกพระอานนท์ให้เปรียบเทียบสัตว์ที่เกิดในครรภ์สัตว์ที่เกิดในครรภ์เนี่ยถ้าวิญญาณไม่ไปปฏิทิตังในครรภ์ของมารดาเนี่ยนามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์ของมารดาแล้ววิญญาณแตกสลายไปนามรูปปรุงตัวต่อได้ไหมก็ไม่ได้พอปรุงตัวพักหนึ่งมีวิญญาณเข้ามาอยู่แต่วิญญาณแตกสลายไปก็ต้องตายอยู่ดีดังนั้นเนี่ยพระองค์บอกพระอานนท์ว่าอานนท์ให้จำไว้นะนี่คือเหตุนี่คือปัจจัยของการมีวิญญาณเพราะนามรูปมีเพราะวิญญาณอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นนามรูปจะเจริญงอกงามได้เพราะมีวิญญาณไปตั้งถ้าวิญญาณไม่ตั้งที่ใดที่นั้นตายแตกดับดังนั้นให้เราเนี่ยเอาจิตมาอยู่กับกายเรื่อยๆและถ้าเราทำเรื่อยๆอย่างเนี้ยในที่สุดเราจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานและอมตะธรรมพระองค์บอกเลยว่ากายคตาสติอัญชนเราใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่หลงลืมได้อมตะแน่นอนวิธีแก้กรรมก็ง่ายๆแบบนี้อยู่บ้านนั่งรู้ลมหายใจกรรมสิ้นแล้วไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเงินทองไม่ต้องไปทำพิธีอะไรพิธีต่างๆเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดไม่ใช่คำสอนของตถาคตเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นดังนั้นถ้าโยมศรัทธาในพระพุทธเจ้าโยมก็เจริญอานาปานสติปล่อยวางพิธีกรรมไม่ต้องไปสนใจไม่มีเครื่องรางของขลังของปลุกเสกอะไรที่มันขลังศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลอะไรได้พระเจ้าบอกไม่มีรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์พระเจ้าบอกไม่มีน้ำศักดิ์สิทธิ์มาล่านให้คนดีเลวพระเจ้าบอกมันทำไม่ได้หรอกถ้าน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ดูสิ
ลงไปอาบแม่น้ำคงคาบอกว่าขึ้นมาบริสุทธิ์แล้วโยมเชื่อไหมล่ะไม่เชื่ออินเดียเชื่อแต่คนไทยบอกว่าถ้าอยู่ในขันเอามาพรมเนี่ยดีเห็นนะนี่ก็ลัทธิบูชาน้ำเหมือนกันเห็นนะมันเปลี่ยนรูปแบบแค่นั้นแหละมันอยู่ในกลุ่มเดียวกับมิจฉาทิฏฐิพวกบูชาไฟบูชาน้ำบูชาดวงจันทร์บูชาดวงอาทิตย์บูชาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์เราก็วิ่งแห่ไปภูเขาคิชกูฏเห็นไหมภูเขาศักดิ์สิทธิ์คนไปเป็นหมื่นเป็นแสนเลยไปไหว้นั่งไหว้ภูเขากันเห็นไหมเข้าใจผิดนะนี่แหละความเข้าใจผิดอยู่กับบ้านแก้กรรมได้ดับกรรมได้ด้วยอานาปานสติไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่งไม่เสียเวลาแล้วกรรมดับได้จริงแล้วทำอย่างนั้นกรรมดับได้ไหมไม่ได้แถมกรรมยังพอกพูนขึ้นคือมิจฉาทิฏฐิพอกพูนขึ้นอกุศลพอกพูนขึ้นคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิตรัสไว้กับคำนี้มีสองอย่างคืออะไรนรกและกำเนิดเดรัจฉานเราไม่เคยทราบว่าถ้าเราไปลดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์นี่คติเราคือนรกกำเนิดเดรัจฉานสองคตินี้ไม่เคยทราบมาก่อนแต่พอมาเจอพระสูตรงานเข้าเหมือนกันเนอะงานนี้ต้องวัดกันแล้วว่าจะเชื่อพระเจ้าหรือเชื่อปริพาชก ต้องปล่อยวางซะอย่างหนึ่งเพราะเวลาชีวิตเหลือน้อยแล้วไงโยมจะเอาชีวิตโยมมาเสี่ยงกับคำสอนปริพาชกหรือโยมจะเอาชีวิตโยมไปเสี่ยงกับคำสอนพระพุทธเจ้าอันนี้เลือกศรัทธากันเองนะไม่บังคับ คติที่ไปปลายทางรับผิดชอบกันเองนะ พระองค์บอกตถาคตเป็นเพียงผู้บอกแค่บอกแค่นั้นว่าอะไรเป็นอะไรส่วนเดินเธอเดินกันเองนะ ไม่งั้นพระพุทธเจ้ามาแบกความทุกข์กับเราไม่ไหวให้ข้อมูลมาแล้วเป็นข้อมูลที่พระศาสดาตรัสไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่อยู่ในพระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐซึ่งถูกทำไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5และร.5 ใช้ข้อมูลจากรัชกาลที่1เท่ากับข้อมูลที่บอกมาเนี้ยเป็นข้อมูลในสมัยรัชกาลที่1และร.1 ประเทศในแถบสุวรรณภูมิเอาข้อมูลมาจากไหนจากยุคพระเจ้าอโศกซึ่งมีการกระจายคำสอนตรงเนี้ยไปประมาณ9ตำแหน่งทั่วโลกพระเจ้าอโศกอยู่ประมาณ200ปีหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานเฉียดพระเจ้าแค่2 ชั่วคนเท่ากับว่าข้อมูลเนี้ยคือข้อมูล 2,000 กว่าปีไม่ต้องแต่งใหม่เลยก๊อปปี้อย่างเดียวทรงจำอย่างเดียวจำแล้วเอามาพูดให้โยมฟังแค่นั้นแหละเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่โยมศรัทธาพระเจ้าหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับอาตมาเป็นแค่เหมือนไมโครโฟนลำโพงแค่นั้นถ่ายทอดคำที่พระเจ้าเคยพูดไว้ให้ฟังจำแล้วมาบอกต่อจบแล้วแค่นี้หน้าที่อาตมาง่ายไหมก๊อปปี้กันมาตลอดข้อมูลเดียวกันเลยดังนั้นในหนังสือเล่มนี้ทุกพระสูตรจะบอกเล่มหน้าข้อของฉบับสยามรัฐไว้ให้หมดโยงไปข้อมูลเดิมเห็นนะในพระสูตรที่14มหาจัตตารีสกังธรรมปริยาอย่างพระสูตรนี้บอกเลยว่าอริยะบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชาใครทำไม่ใช่อริยะพอโยมบอกอริยะเขาทำเขาปรุงแต่งเองซะแล้วขัดแย้งกับธรรมะของพระผู้มีพระภาคซึ่งพระองค์ให้เป็นศาสดาแทนตกลงโยมจะเชื่อศาสดาหรือเชื่อสาวกที่จำมาผิดวัดศรัทธากันแล้วเห็นไหม2,000 กว่าปีมันคลาดเคลื่อนมาเรื่อยอาตมาก็สงสัยมันตกลงมันทำได้ไม่ได้เนี่ยแล้วตกลงจะเชื่อใครแล้วตกลงจะฟังใครภิกขุกลุ่มหนึ่งบอกไม่ทำภิกขุกลุ่มหนึ่งบอกทำแล้วตกลงแล้วภิกขุ2 กลุ่มนี่มันมีวาทะที่ขัดแย้งกันเหมือนกับภิกขุกลุ่มหนึ่งใช้จีวรสีหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งใช้จีวรอีกสีหนึ่งตกลงแล้วจีวรมันควรจะเป็นสีอะไรภิกขุกลุ่มหนึ่งไม่รับเงินทองภิกขุกลุ่มหนึ่งรับเงินทองตกลงแล้วภิกขุมันรับเงินได้หรือเปล่าภิกขุกลุ่มหนึ่งฉันมื้อเดียวภิกขุกลุ่มหนึ่งฉัน2 มื้อตกลงแล้วภิกขุในธรรมวินัยนี้มันฉันกันละกี่มื้อกันเนี่ยหรือฉัน3 มื้อได้เคยคิดจะหาคำตอบบ้างไหมหรือช่างหัวมันเนอะเดี๋ยวก็แก่ตายหมดละนะแล้วตกลงนี่มันจะรู้ความจริงอะไรกันบ้างเนี่ย
แล้วธรรมะที่โยมไปบอกลูกหลานโยมก็บอกผิดตลอดนะจริงไหมภิกขุรับเงินทองได้ไหมก็ไปอ่านดูสิอริวินัยเนี่ยเล่มโตๆเนี่ยพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ 2,000 กว่าปีแล้วว่าอันหนึ่งภิกขุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสสักคียปาจิตติภิกขุรับเงินทองต้องอาบัติปาจิตติเงินทองเป็นนิสสักคีต้องสละทิ้งท่ามกลางสงฆ์เห็นไหมตกลงแล้วรับได้ไม่ได้ใครรับได้เอาคุณเถียงกับบัญญัตินี้ไหมล่ะตกลงแล้วภิกขุต้องทำตามใครคิดเองเหรอหรือทำตามพระพุทธเจ้าตกลงคุณเข้ามาสู่ธรรมวินัยของใครใช่ไหมมันต้องไล่กันอย่างนี้ไล่เหตุไล่ผลเอาความจริงมาพูดไงเราไม่ได้พูดเอาความถูกใจเราเอามาพูดความจริงเราอยากจะรู้ว่าของจริงคืออะไรพระเจ้าบอกว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้ฉันอาหารเพียงวันละ1 หนแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งมีบัญญัติที่ห้ามภิกขุฉันเกินวันละ1 หนต้องไม่รู้กี่ข้อแต่ก่อนบัญญัติเนี่ยภิกขุฉันวันละ3 มื้อบิณฑบาตวันละ3 เวลากลางคืนก็บิณฑบาตโยมเคยเห็นภิกขุในธรรมวินัยนี้บิณฑบาตกลางคืนไหมเขาบิณฑบาตกันไหมตี 1 เที่ยงคืน5 ทุ่มในกรุงเทพมีไหมมีใครไหมจังหวัดไหนมีไหมนี่เห็นไหมเขาทำเป็นปกติไหมบิณฑบาตกลางคืนครั้งพุทธกาลมีก่อนพระเจ้าบัญญัติอุทายีนี่แหละเป็นคนบิณฑบาตเองเนี่ยมันเล่าให้พระเจ้าฟังเนี่ยนะภิกขุในครั้งพุทธกาลฉันเย็นเช้ากลางวัน3 มื้อแต่พระเจ้าฉันมื้อเดียวมาตลอดนะแต่ครั้งแรกเนี่ยยังไม่บัญญัติเพราะเร่งเอาเรื่องความเพียรอย่างเดียวศีลไม่ต้องพูดกันบรรลุไปเลยเป็นอรหันต์ไปเลยแต่พอหมู่คณะมากขึ้นไม่ได้ละพระเจ้าบอกหมู่สัตว์เลวลงสิกขาบทต้องมีมากขึ้นไม่งั้นพระสัทธรรมจะสูญหายไปจากโลกก็เริ่มบัญญัติสั่งประชุมสงฆ์ครั้งที่ 1งดมื้ออะไรงดมื้ออะไรดีเดาสิงดมื้อกลางวันเหลือฉันเย็นกับเช้าเย็นคือมื้อแรกที่เขาฉันนะเช้าคือมื้อรองนะเราฉันเช้ากลางวันเย็นเขาฉันเย็นเช้ากลางวันนะเห็นนะอ่านต้องจับประเด็นดีๆเพราะกว่าจะเดินบิณฑบาตหาอยู่หากินมาได้เย็นแล้วเพิ่งได้ฉันนั่นพระองค์ให้เวลาในการแสวงหาอาหาร1 วันคือกลางวันตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงดวงอาทิตย์ตกมันต้องได้บ้างดักบ้านนี้ไม่ให้บ้านหน้าก็ให้บ้านหน้าไม่ให้บ้านโน้นก็ให้หมู่บ้านนี้ไม่ให้ไปหมู่บ้านต่อไปมันต้องมีคนจาค่าสักคนละว่าใช่ไหมเนี่ยจากนั้นประชุมสงฆ์ครั้งที่ 2สั่งงดมื้อเย็นเหลือเช้ามื้อเดียวเห็นไหมแล้วก็ฉันมื้อเดียวมาตลอดดังนั้นศาสดาไม่เคยบัญญัติการฉันเพลไม่มีในโลกไม่มีสักพระสูตรหนึ่งคิดกันเองคิดกันเองเห็นไหมโยมก็ตกลงยังไงนะพระฉันเพลเต็มไปหมดเลยใช่ไหมก็ไม่เป็นไรหรอกใครจะฉันยังไงก็ตามแต่ถ้าโยมอยากจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรโยมก็จะได้เลือกได้จะได้รู้ความจริงไม่ใช่เรามานั่งโกหกกันยันตายใช่ป่ะแล้วข้อมูล 2,000 กว่าปีมีไว้ทำอะไรบรรพบุรุษเราบุรพกษัตริย์ไทยทำไว้ทำอะไรรัชกาลที่ 1นิมนต์ภิกขุมา200 กว่ารูปมานั่งลอกพระไตรปิฎกทำอะไรรัชกาลที่ 5นิมนต์ภิกขุมา100 กว่ารูปมาที่วัดพระแก้วเพื่อมาเปลี่ยนจากอักขระขอมาเป็นอักขระสยามแล้วทำแจกไปทั่วโลกแจก500 กว่าอารามทั่วประเทศทำเพื่ออะไรสละราชทรัพย์ของตนเอง 2,000 ช่างทำเพื่ออะไรใช่ไหมเพราะต้องการให้ประชาชนชาวไทยประชาชนของท่านรู้คำสอนที่ถูกต้องเข้าใจไหมขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะมีอีกหลายเรื่องสนุกอยากรู้ความจริงเนี่ยอ่านไปเลยโยมพุทธวจนะเนี่ยได้ความจริงหมดน่ะแล้วโยมเลือกเอาเองเข้าใจไหมอยากได้น้ำมันต้องทำยังไงอยากได้น้ำมันต้องเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเมล็ดงาก็ได้น้ำมันใช่ไหมถ้าโยมเอากรวดหินดินทรายมาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำไปกับหินกับทรายเอามือคั้นได้น้ำมันไหมไม่ได้สร้างเหตุผิด
ไม่ได้ผลตามที่ปรารถนา สร้างเหตุถูกได้ผล อยากจะได้ความเป็นมงคลไปทำตามปริพาชกก็ได้อมงคลไปใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ความเป็นมงคลไงมงคลไม่ใช่มีอย่างนี้อย่างเดียวนะสุนทริกาปริพาชกเนี่ยเขาก็มงคลเขาคืออะไรพระพุทธเจ้าเดินไปเจอเขาวันนี้เป็นวันมงคลอะไรของเธอล่ะเนี่ยอาบน้ำแต่งตัวสระเกล้านุ่งผ้าขมพัดคู่ใหม่มาเป็นอย่างดีเลยเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันปัจโจโรหินีเป็นวันปลงบาปของเราไหนปลงบาปของเธอทำยังไงเขาบอกก็ปูผืนดินด้วยหญ้ากุสาสีเขียวลาดแผ่นดินด้วยน้ำโคไมสดเลี้ยงอาหารคาวหวานแก่สมณะก่อกองไฟขึ้นมาแล้วก็ก้มกราบกองไฟข้าขอปลงบาปข้าขอปลงบาปบาปหมดแล้วดีเนาะแล้วพราหมณ์ก็ย้อนถามพระพุทธเจ้าว่าแล้วปัจโจโรหินีของท่านมีไหมวิธีปลงบาปของท่านพระพุทธเจ้าบอกมีเหมือนกันไหนเป็นยังไงปลงบาปสมณะโคตมะทำยังไงพระพุทธเจ้าบอกว่าปัจโจโรหินีในอริยวินัยเป็นอย่างหนึ่งปัจโจโรหินีของเธอเป็นอย่างหนึ่งของเราเป็นยังไงของเราจะปรงบาปได้ต้องสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่คือการกระทำ8อย่างในการปรงบาปต้องเห็นสัจจะความจริงของโลกคือโลกไม่เที่ยงต้องทิ้งความคิดอกุศลอยู่เรื่อยๆต้องคุมวาจา4สถานคือไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้เขาแตกกันคือส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเจริญสัมมากัมมันตะต้องไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามดูสิปลงบาปของพระเจ้าเนี่ยต้องใช้ความเพียรไหมต้องฝึกฝนตนเองไหมต้องฝืนความอยากฝืนกิเลสไหมแล้วคนคิดว่าคนมันอยากจะมาทำไหมนี่แต่เพราะไม่รู้ความจริงไม่ทำก็ไม่ได้คิดว่าง่ายก่อกองไฟใครก็ก่อได้ใช่ปะวันนี้เราก็ก่อได้งี้บาปกรรมก็หมดง่ายๆแล้วถ้าการอ้อนวอนเนี่ยพวกเราก็ไปบนใช่ไหมไปบนแล้วก็ไปอ้อนวอนใช่ไหมพระศาสดาเนี่ยสอนพวกพราหมณ์ที่อ้อนวอนบนบานศาลกล่าวว่าถ้าการอ้อนวอนมันสำเร็จจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ทุกคนไม่ต้องเสื่อมโยมทุกคนมีตังไปซื้อหัวหมูใบสีซื้อธูปเทียนมาหรือหักดอกไม้ตามป่าเนี่ยไปบนกันไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำเร็จโยมคิดว่า1,000 คนไหว้สำเร็จ1,000 คนไหมถ้าไม่สำเร็จแล้วไอ้ที่ไม่สำเร็จใครบันดาลนึกไหมว่าใครบันดาลตกลงแล้วสรุปว่าอีศูนย์บันดาลพรหมบันดาลเทวดาบันดาลหรือใครบันดาลกันแน่เริ่มงงแล้วใช่ไหมนี่เพราะไม่รู้ความจริงพระศาสดาบัญญัติสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์ของผู้ยึดติดคนนั้นแหละที่ได้กระทำถ้าสัตว์โลกเป็นไปตามการบนแล้วก็พระพุทธเจ้าบัญญัติผิดโยมคัดค้านพระพุทธเจ้าได้เลยสัตว์โลกเป็นไปตามหมอดูค่ะบางคนหลายคนมาทำบุญถวายสังฆทานเนี่ยไม่ได้เกิดจากความรู้สึกจาคะหรือเสียสละในใจนะหมอดูเขาบอกให้มาทำบุญสะเดาะเคราะห์เชื่อเขาฟังเขามาจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะมาหรอกแต่กลัวว่าอีก3 เดือนจะป่วยทำบุญสักหน่อยสะเดาะเคราะห์นี่เห็นนะเชื่อเขาเชื่อฝ่ายเดียวตรวจสอบไม่ได้เลยใช่ไหมนี่แหละมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดของปุถุชนและพระเจ้าบอกเลยนะทิฏฐิเหล่านี้เป็นของมีกำลังแก่ปุถุชนอันปุถุชนเนี่ยละไม่ได้สิ่งเหล่านี้พระองค์เรียกว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์เครื่องผูกหรือสังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำ5 ประการที่ปุถุชนเนี่ยละได้ยากมากโยมต้องผ่านกำแพงใหญ่ตรงนี้ไปก่อนกำแพงของทิฏฐิความเชื่อแล้วจะสอนปุถุชนให้ละความเชื่อตรงเนี้ยโอ้โหไม่ใช่ง่ายนะโยมไปสอนใครให้วางความเชื่อเนี่ยเดี๋ยวทะเลาะกันตาย
เขากำลังไหว้เจ้าที่เจ้าทางพระพรหมพระภูมิภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์โยมบอกอย่าไปไหว้เลยไม่มีผลหรอกเอาละทีนี้ละเดี๋ยวเถียงกันตายละมีเรื่องกันแน่เลยเกิดสงครามย่อยๆขึ้นมานี่เห็นนะการจะแก้ทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดังนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยโอ้โหท่านต้องลบกับความเห็นคนทั้งโลกใช่ไหมพระพุทธเจ้าถึงท้อใจไม่อยากสอนแต่เพราะเห็นแก่ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยจะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ฟังธรรมจึงตัดสินใจแสดงธรรมนี่แหละดังนั้นธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วเนี่ยมันสวนกับความรู้สึกของปุถุชนดังนั้นถ้าเราต้องการความเป็นอริยะเราวางความเห็นทั้งหมดเชื่อศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วเดินตามพระองค์สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะขออนุโมทนาสาธุ